ลงมาแล้วบอกเอาเส้นใหญ่เส้นโอ้มื่อนี้อยู่กับเจ้าภาพพระมวลพระศิลป์แล้วพี่น้องเจ้าโคกเขาเอาจะเราพระกินมื่อนี้มื่อนี้ทิมมื่อนี้ปะกันมื่อนี้ก็ได้เอาจะนัดตีตอบสนองให้ทั้งเจ้าภาพเพิ่นในเรื่องมันนี่เด้อระหว่างสิเอาจังหวะใดดีระหว่าง2 เลข 2ระหว่างสิเอาจังหวะล้ำก็ได้ตั้งไหวเซิร์ฟสละเซิร์ฟเจ้าภาพเซิร์ฟเอาไปที่2ให้เอา2เด้อเอายาวๆเอาเจ้าภาพ
เรื่องสองสายเด้อ